อะไรที่มันเหมาะสมกับเราที่มันคู่ควรกับเราที่มันเป็นของเราจริงๆมันก็จะเข้ามาพร้อมกับความสบายใจเมื่อเราได้รับอะไรเข้ามาในชีวิตถ้าสิ่งนั้นมันทำให้เราต้องทุกข์ใจต้องลำบากใจก็ปล่อยมันไปเถอะเราไม่ได้มีหน้าที่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นอะไรดีไม่ดีเราตัดสินใจเองได้อย่าให้ความรู้สึกที่ย่ำแย่มันครองใจของเรานานนักเดี๋ยวเราจะพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาหาตัวเราได้